ณดินแดนทางตะวันตกสุดของทวีปยุโรปผืนแผ่นดินที่มีรูปทรงคล้ายหกเหลี่ยมซึ่งถูกโอบล้อมด้วยเทือกเขาสูงทะเลและมหาสมุทรก่อนที่คำว่าฝรั่งเศสจะถือกำเนิดขึ้นดินแดนแห่งนี้มีความทรงจำที่ฝังลึกอยู่ในชั้นหินและผนังถ้ำย้อนกลับไปเมื่อราว 20,000 ปีก่อนในยุคที่น้ำแข็งยังคงปกคลุมหลายส่วนของโลกมนุษย์ยุคหินเก่าได้ทิ้งร่องรอยแห่งอารยธรรมแรกเริ่มไว้ในความมืดมิดของถ้ำลาสโกทางตะวันตกเฉียงใต้ของฝรั่งเศสในปัจจุบันภายใต้แสงไฟสลัวจากคบเพลิงบรรพบุรุษของเราได้ใช้สีจากแร่ธาตุธรรมชาติวาดภาพฝูงม้าวัวป่าและกวางลงบนผนังถ้ำภาพวาดเหล่านี้ไม่ใช่เพียงศิลปะแต่เป็นบันทึกทางจิตวิญญาณและความพยายามในการเข้าใจโลกของนักล่าสัตว์ผู้ยุ่งใหญ่แห่งยุคน้ำแข็งเวลาล่วงเลยผ่านไปนับหมื่นปีอากาศเริ่มอบอุ่นขึ้นมนุษย์เริ่มตั้งถิ่นฐานเลิกเร่ร่อนและเริ่มเพาะปลูกในแคว้นเบอร์ตานทางตะวันตกเฉียงเหนือเราจะได้เห็นอนุสาวรีย์หินขนาดยักษ์หรือเมกาลิฟนับพันต้นที่ถูกนำมาตั้งเรียงรายกันที่คานักหินเหล่านี้ยืนหยัดท้าทายการเวลาเป็นตัวแทนของความเชื่อและพิธีกรรมทางศาสนาของมนุษย์ยุคหินใหม่ที่ยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้เมื่อก้าวเข้าสู่สหัสวรรษที่ 1 ก่อนคริสตกาลชนเผ่าที่ใช้ภาษาตระกูลเซลติกได้อพยพเข้ามาตั้งรกรากในดินแดนแห่งนี้ชาวโรมันเรียกพวกเขาว่าชาวกอนดินแดนของพวกเขาครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ตั้งแต่แม่น้ำไรน์ไปจนถึงเทือกเขาพิเรนีสชาวกอนไม่ใช่ประเทศหรืออาณาจักรที่เป็นหนึ่งเดียวแต่เป็นกลุ่มชนเผ่าอิสระหลายสิบเผ่าเช่นเผ่าอาแวนีเผ่าเอดูอีที่มีวัฒนธรรมภาษาและความเชื่อร่วมกันพวกเขาเป็นนักรบที่ห้าวหาญเป็นช่างตีเหล็กที่เชี่ยวชาญและเป็นเกษตรกรที่รู้วิธีการทำฟาร์มในที่ราบที่อุดมสมบูรณ์สังคมของชาวกอนถูกขับเคลื่อนโดยชนชั้นนักรบและนักบวชที่เรียกว่าดรูอิดผู้เป็นทั้งผู้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาผู้พิพากษาและผู้รักษาภูมิปัญญาของเผ่าผ่านการบอกเล่าปากเปล่าโดยไม่มีการจดบันทึกความมั่งคั่งของดินแดนก่อนไม่พ้นสายตาของมหาอำนาจที่กำลังขยายตัวจากทางใต้นั่นคือสาธารณรัฐโรมันในปีที่ 58 ก่อนคริสตกาลแม่ทัพโรมันผู้ทะเยอทะยานนามว่าจูเลียสซีซ่าได้เริ่มการรณรงค์ทางทหารที่รู้จักกันในชื่อสงครามก่อนซีซ่าใช้ความแตกแยกของชนเผ่ากรเป็นเครื่องมือค่อยๆตีและผนวกดินแดนไปทีละเผ่าเมื่อตระหนักถึงหายนะที่กำลังจะมาถึงชายหนุ่มขุนนางชาวกอลนามว่าเวอร์ซินเกเทริกส์ได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำเขาทำสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนนั่นคือการรวบรวมชนเผ่ากอลที่แตกแยกให้เป็นน้ำหนึ่งใจกันเพื่อต่อต้านโรมสงครามดำเนินไปอย่างดุเดือดและโหดร้ายชาวกอลใช้กลยุทธ์เผาทำลายทุกอย่างเพื่อตัดเสบียงกองทัพโรมันจุดตัดสินเกิดขึ้นในปีที่ 52 ก่อนคริสตกาลณสมรภูมิอาเลเซียเวอร์ซิงเกเทริกส์และกองทัพกอลถูกซีซ่าล้อมไว้ในป้อมปราการบนเนินเขาซีซ่าสั่งให้สร้างกำแพงล้อมรอบเมืองเพื่ออดอาหารชาวกอลและสร้างกำแพงอีกชั้นหันออกด้านนอกเพื่อป้องกันกำลังหนุนของชาวกอลที่พยายามมาช่วยแม้กำลังหนุนของกอลจะมาถึงและพยายามตีฝ่าวงล้อมโรมันจากทั้งด้านในและด้านนอกแต่ด้วยระเบียบวินัยทางทหารที่เหนือกว่าของโรมกองทัพกอลพ่ายแพ้อย่างราบคาบเพื่อปกป้องชีวิตไพรพลที่เหลือสรอดเวอร์ซิงเกเทริกส์ยอมจำนนเขาสวมชุดเกราะเต็มยศควบม้าออกจากป้อมปราการโยนอาวุธทิ้งแทบเท้าจูเลียสซีซ่าเขาถูกจับเป็นเฉลยนำตัวไปขังที่กรุงโรมและถูกประหารชีวิตในเวลาต่อมาวีรกรรมของเขาได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักชาติในประวัติศาสตร์ฝรั่งเศสยุคหลังความพ่ายแพ้ที่อาเลเซียเปลี่ยนผ่านดินแดนกอเข้าสู่ยุคกอโลโรมันยาวนานกว่า500ปีภายใต้สันติภาพแห่งโรมสังคมชาวกอถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นโรมันอย่างช้าๆชนชั้นนำชาวกอละทิ้งกางเกงขายาวหันมาสวมเสื้อคลุมโทกาและเริ่มเรียนรู้ภาษาละตินโรมได้นำวิศวกรรมที่ก้าวหน้าเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าแผ่นดินมีการตัดถนนเชื่อมต่อเมืองต่างๆสร้างท่อส่งน้ำขนาดยักษ์เช่นปงดูกาสร้างโรงอาบน้ำสาธารณะและอัฐจันทร์สำหรับการแข่งขันแคว้นกอกลายเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มั่งคั่งที่สุดของจักรวรรดิโรมันเมืองสำคัญอย่างลุกดูนุมหรือเมืองลียงในปัจจุบันกลายเป็นศูนย์กลางการปกครองและการค้าที่รุ่งเรือง
วัฒนธรรมของทั้งสองชนชาติหลอมรวมกันเทพเจ้าของชาวกอร์ถูกนำมาผสมผสานกับเทพเจ้าโรมันและที่สำคัญที่สุดภาษาละตินระดับชาวบ้านหรือวาลกาละตินที่ทหารและพ่อค้าโรมันใช้ได้ฝังรากลึกลงในดินแดนแห่งนี้และจะค่อยๆวิวัฒนาการกลายมาเป็นภาษาฝรั่งเศสในเวลาต่อมาเมื่อเข้าสู่ศตวรรษที่ 4 ศาสนาคริสต์ซึ่งเคยถูกกดขี่ได้เริ่มแผ่ขยายเข้ามาในแคว้นกอร์บาทหลวงกลายเป็นผู้นำชุมชนแทนที่ผู้ปกครองโรมันที่เริ่มอ่อนแอลงแต่ความรุ่งเรืองนี้กำลังจะจบลงเมื่อจักรวรรดิโรมันอันยิ่งใหญ่เริ่มสั่นคลอนจากภายในและการพังทลายของพรมแดนแม่น้ำไรน์ได้เปิดทางให้ชนเผ่าอนาริยชนจากทิศตะวันออกหลั่งไหลเข้ามาดินแดนแห่งนี้กำลังจะถูกผลัดเปลี่ยนมืออีกครั้งเมื่อสายลมหนาวพัดมาจากทางตะวันออกจักรวรรดิโรมันที่เคยยิ่งใหญ่เกรียงไกรเริ่มอ่อนแอลงทั้งจากปัญหาภายในและการรุกรานจากภายนอกแม่น้ำไรน์ที่เคยเป็นพรมแดนธรรมชาติที่แข็งแกร่งได้กลายเป็นเพียงแม่น้ำที่ถูกข้ามผ่านโดยชนเผ่าเยอรมนิกที่หลั่งไหลเข้ามาหาดินแดนใหม่หนึ่งในชนเผ่าที่สำคัญที่สุดคือชาวแฟรงก์ซึ่งแปลว่าชนผู้เป็นอิสระและชื่อของพวกเขานี่เองจะกลายมาเป็นชื่อประเทศฝรั่งเศสในเวลาต่อมาในตอนแรกชาวแฟรงก์ตั้งถิ่นฐานอยู่ทางตอนเหนือของแคว้นกอลเบลเยียมและฝรั่งเศสตอนเหนือในปัจจุบันพวกเขาไม่ได้มาเพื่อทำลายล้างโรมันแต่มาเพื่อเป็นทหารรับจ้างและค่อยๆกลืนกินดินแดนจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อชายหนุ่มผู้ทะเยอทะยานนามว่าโคลวิสก้าวขึ้นเป็นผู้นำของชนเผ่าแฟรงก์ซาเลียนในปีคริสตศักราช 481 โคลวิสเป็นนักรบที่เหี้ยมหาญและนักการเมืองที่ชาญฉลาดเขาปราบปรามชนเผ่าแฟรงก์กลุ่มอื่นๆจนราบคาบและรวบรวมชาวแฟรงก์ให้เป็นหนึ่งเดียวก่อนจะหันมาบดขยี้กองทัพโรมันที่หลงเหลืออยู่ในแคว้นกอลแต่การตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโคลวิสไม่ใช่การทำสงครามทว่าคือการเลือกนับถือศาสนาในขณะที่ชนเผ่าอนาราชนอื่นๆนับถือศาสนาคริสต์นิกายที่ชาวโรมันมองว่าเป็นพวกนอกรีดโคลวิสภายใต้การโน้มน้าวของมเหสีโคลทิลได้ตัดสินใจรับสีล้างบาปและเปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกที่เมืองแรงส์การตัดสินใจครั้งนี้คือหมากตาสำคัญที่ทำให้เขาได้รับการสนับสนุนจากพระสันตะปาปาและบิชอปชาวกอลโลโรมันที่มีอิทธิพลสูงในท้องถิ่นโคลวิสจึงเปลี่ยนสถานะจากอนาราชนผู้รุกรานกลายเป็นผู้ปลดปล่อยและผู้พิทักษ์ศาสนาคริสต์เขาตั้งปารีสเป็นเมืองหลวงและสถาปนาราชวงศ์เมโรแวงเจียนอันเป็นรากฐานแรกของอาณาจักรแฟรงก์เมื่อโคลวิสสวรรคตธรรมเนียมของชาวแฟรงก์คือการแบ่งดินแดนให้ลูกชายทุกคนเท่ากันทั้งหมดซึ่งนำไปสู่สงครามกลางเมืองและการนองเลือดระหว่างพี่น้องรุ่นแล้วรุ่นเล่ากษัตริย์ราชวงศ์เมโรแวงเจียนยุคหลังๆอ่อนแอลงจนถูกเรียกว่ากษัตริย์ผู้เกียจคร้านอำนาจบริหารที่แท้จริงจึงตกไปอยู่ในมือของขุนนางตำแหน่งสมุหราชมนเทียนในศตวรรษที่ 8 ภัยคุกคามใหม่ปรากฏขึ้นทางทิศใต้กองทัพมุสลิมแห่งราชวงศ์อุมัยยะห์ได้พิชิตสเปนและข้ามเทือกเขาพิเรนีสอันมาในดินแดนแฟรงก์ในปีค.ศ. 732 สมุหราชมนเทียนนามว่าชาร์ลส์มาเตลหรือชาร์ลส์ผู้มีค้อนเป็นอาวุธได้นำทัพทหารราบชาวแฟรงก์ตั้งกำแพงโล่ต้านทานการชาร์จของทหารม้าอาหรับได้อย่างปาฏิหาริย์ในยุทธการที่ปัวติเยชัยชนะครั้งนี้ไม่เพียงหยุดยั้งการขยายอิทธิพลของศาสนาอิสลามในยุโรปตะวันตกแต่ยังทำให้ตระกูลของเขามีอำนาจล้นฝาจนเปปังผู้เตี้ยสั้นลูกชายของเขาสามารถถอดถอนกษัตริย์เมโรแวงเชียนองค์สุดท้ายและตั้งตนเป็นกษัตริย์สถาปนาราชวงศ์กาโรแลงเชียนอย่างเป็นทางการจุดสูงสุดของอาณาจักรแฟรงก์มาถึงในยุคของบุตรชายของเปปังนามว่าชาร์ลส์มหาราชหรือชาเลอร์มานตลอดรัชสมัยของพระองค์ชาเลอร์มานใช้เวลาส่วนใหญ่บนหลังม้านำทัพทำสงครามขยายอาณาจักรไปทุกทิศส่งพิชิตชาวลอมบาร์ดในอิตาลีปราบปรามชาวแซกซอนในเยอรมนีด้วยความเด็ดขาดและผลักดันพรมแดนสเปนอาณาจักรของพระองค์กว้างใหญ่ไพศาลครอบคลุมพื้นที่ประเทศฝรั่งเศสเยอรมนีเบลเยียมเนเธอร์แลนด์และตอนเหนือของอิตาลีในปัจจุบันในวันคริสต์มาสปีค.ศ. 800 ณ มหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ในกรุงโรมพระสันตะปาปาลีโอที่ 3 ได้สวมมงกุฎให้ชาเลอร์มานและสถาปนาพระองค์เป็นจักรพรรดิแห่งชาวโรมันนี่คือช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ที่ประกาศว่าอาณาจักรตะวันตกได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง
นอกจากความยิ่งใหญ่ทางการทหารแล้ว ชาเลอร์มานยังเป็นผู้อุปถัมภ์ศิลปวิทยาการส่งดึงตัวนักปราชญ์จากทั่วทวีปมายังราชสำนักที่เมืองอาเคนสั่งให้มีการคัดลอกตำราโบราณและประดิษฐ์ตัวอักษรคาโรลินเชียนมินิสคิวซึ่งอ่านง่ายและเป็นต้นแบบของตัวอักษรพิมพ์เล็กภาษาอังกฤษในปัจจุบันยุคนี้จึงถูกเรียกว่ายุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการคาโรลินเชียนแต่ความยิ่งใหญ่นี้ไม่ได้คงอยู่ตลอดไปเมื่อชาเลอร์มานสวรรคตอาณาจักรที่กว้างใหญ่ขาดผู้นำที่เข้มแข็งหลานชายทั้ง3ของพระองค์ทำสงครามแย่งชิงอำนาจกันจนนำไปสู่การเซ็นสนธิสัญญาแวร์เดิงในปีค.ศ. 843แบ่งจักรวรรดิออกเป็น3ส่วนดินแดนอาณาจักรแฟรงก์ตะวันตกตกเป็นของชาร์ลส์ผู้ศรีษะล้านการแบ่งแยกแผ่นดินในครั้งนี้ถือเป็นการขีดเส้นพรมแดนทางภูมิศาสตร์และวัฒนธรรมคร่าวๆที่จะแยกฝรั่งเศสออกจากเยอรมนีอย่างถาวรแต่เคราะห์กรรมของแผ่นดินแฟรงก์ตะวันตกยังไม่จบสิ้นเพราะในขณะที่กษัตริย์อ่อนแอลงภัยคุกคามใหม่ที่น่าสะพรึงกลัวกำลังล่องเรือมังกรมาจากทะเลเหนือนักรบไวกิ้งจากสแกนดิเนเวียล่องเรือท้องแบนที่สามารถแล่นทวนแม่น้ำลึกเข้าไปในแผ่นดินเข้าปล้นสะดมเผาทำลายเมืองและกวาดต้อนผู้คนไปเป็นทาสอารามและโบสถ์ที่มีทรัพย์สินมีค่าแต่ไร้การป้องกันกลายเป็นเป้าหมายหลักกษัตริย์แฟรงก์ไร้ความสามารถในการปกป้องประชาชนทำให้บรรดาขุนนางท้องถิ่นต้องสร้างปราสาทและรวบรวมกำลังพลเพื่อป้องกันตนเองนี่คือจุดเริ่มต้นของระบบฟิวดัลหรือระบบศักดินาสวามิภักดิ์ที่ขุนนางมีอำนาจเบ็ดเสร็จในเขตแดนของตนเมื่อตระหนักว่าไม่สามารถใช้กำลังขับไล่ไวกิ้งได้ในปีค.ศ. 911กษัตริย์ชาร์ลส์ผู้เรียบง่ายจึงใช้วิธีเจรจาพระองค์มอบดินแดนปากแม่น้ำแซนให้แก่โรโลผู้นำไวกิ้งแลกกับการที่เขาต้องเปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์และทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้ไวกิ้งกลุ่มอื่นเข้ามารุกรานดินแดนแห่งนี้จึงถูกเรียกว่านอร์มันดีหรือดินแดนของชาวเหนือไวกิ้งกลุ่มนี้ได้หลอมรวมกับชาวพื้นเมืองรับภาษาและวัฒนธรรมฝรั่งเศสกลายเป็นชาวนอร์มันที่แข็งแกร่งและในปีค.ศ. 1066ลูกหลานของพวกเขาคือวิลเลียมผู้พิชิตจะยกทัพข้ามช่องแคบไปพิชิตอังกฤษสร้างปมความขัดแย้งที่ผูกมัดฝรั่งเศสและอังกฤษไปอีกหลายร้อยปีในปีค.ศ. 987ราชวงศ์การโรแลงเจียนสิ้นสุดลงเหล่าขุนนางได้เลือกอึกกาเป้ขุนนางผู้มีอำนาจในปารีสขึ้นเป็นกษัตริย์สถาปนาราชวงศ์กาเปเซียนแม้ช่วงแรกกษัตริย์กาเปเซียนจะมีอำนาจปกครองโดยตรงแค่พื้นที่รอบๆปารีสที่เรียกว่าอิลเดฟรองส์ในขณะที่ขุนนางใหญ่อย่างดุกแห่งนอร์มันดีหรืออากิแตนมีดินแดนและกองทัพใหญ่กว่ากษัตริย์เสียอีกแต่กษัตริย์กาเปเซียนมีความได้เปรียบประการหนึ่งคือความชอบธรรมศักดิ์สิทธิ์พวกเขาได้รับการเจิมน้ำมันศักดิ์สิทธิ์ที่แรงส์ทำให้ขุนนางไม่กล้าโค่นล้มกษัตริย์ราชวงศ์นี้ใช้ความอดทนการแต่งงานและการทหารค่อยๆผนวกดินแดนของขุนนางกลับคืนสู่มงกุฎกษัตริย์องค์สำคัญอย่างฟิลิปที่2ออกัสทรงเอาชนะกษัตริย์จอห์นแห่งอังกฤษยึดนอร์มันดีกลับคืนมาและขยายอาณาเขตฝรั่งเศสให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมถึง3เท่าพระองค์เป็นกษัตริย์พระองค์แรกที่เรียกตนเองว่ากษัตริย์แห่งฝรั่งเศสแทนที่จะเป็นกษัตริย์ของชาวแฟรงก์ยุครุ่งเรืองในศตวรรษที่13ยุคของการสร้างมหาวิหารกอธิกที่ยิ่งใหญ่เช่นนอตรดามแห่งปารีสต้องสะดุดลงเมื่อเข้าสู่ศตวรรษที่14ฝรั่งเศสต้องเผชิญกับวิกฤตหลายประการทั้งความอดอยากการโรคระบาดของ Black Death ที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่า1 ใน 3และที่เลวร้ายที่สุดคือสงคราม100 ปีสงครามนี้ปะทุขึ้นในปีค.ศ. 1337เมื่อสายเลือดหลักของราชวงศ์กาเปเซียงขาดตอนและกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดที่3แห่งอังกฤษผู้มีมารดาเป็นเจ้าหญิงฝรั่งเศสได้อ้างสิทธิในราชบัลลังก์ฝรั่งเศสแข่งกับลูกพี่ลูกน้องชาวฝรั่งเศสจากตระกูลวาลัวสงครามไม่ได้รบกันต่อเนื่อง100 ปีแต่สลับกับช่วงพักรบในช่วงแรกฝรั่งเศสพ่ายแพ้อย่างย่อยยับในสมรภูมิเครซีและอาแซงกูทหารม้าหุ้มเกราะที่น่าเกรงขามของขุนนางฝรั่งเศสถูกบดขยี้โดยพลธนูยาวของอังกฤษพระเจ้าชาร์ลส์ที่6แห่งฝรั่งเศสเกิดอาการเสียสติและในที่สุดก็ยอมยกราชบัลลังก์ฝรั่งเศสให้กษัตริย์อังกฤษฝรั่งเศสถูกแบ่งเป็น2 ส่วนทางเหนือถูกอังกฤษและพันธมิตรเบอร์กันดียึดครองส่วนทางใต้ยังคงภักดีต่อโดแฟงหรือมกุฎราชกุมารชาร์ลส์ที่7ผู้ซึ่งหลบซ่อนตัวอย่างไร้ความหวังอยู่ที่เมืองชินง
ในขณะที่ฝรั่งเศสกำลังจะสิ้นชาติปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นในร่างของเด็กสาวชาวนาอายุ 17 ปี นามว่าโจนออฟอาร์คหรือชานดาร์กเธอเดินทางมาพบโดแฟงและอ้างว่าได้รับนิมิตจากพระเจ้ามาช่วยกอบกู้ฝรั่งเศสและนำพระองค์ไปประกอบพิธีราชาภิเษกโจนไม่ได้มีความรู้เรื่องการทหารแต่เธอมีศรัทธาแรงกล้าที่ปลุกขวัญกำลังใจทหารฝรั่งเศสที่กำลังสิ้นหวังเธอสวมชุดเกราะนำทัพบุกฝ่าวงล้อมของอังกฤษที่เมืองออร์ลีอองได้สำเร็จภายในเวลาเพียง 9 วันชัยชนะครั้งนี้พลิกกระดานสงครามโจนนำชาร์ลส์ที่ 7 เดินทัพฝ่าดงศัตรูไปยังเมืองแรงส์และประกอบพิธีสวมมงกุฎเป็นกษัตริย์โดยชอบธรรมแห่งฝรั่งเศสได้สำเร็จแต่ชะตากรรมของวีรสตรีกลับน่าเศร้าเธอถูกทหารเบอร์กันดีจับตัวได้และขายให้อังกฤษเธอถูกนำขึ้นศาลศาสนาไต่สวนด้วยข้อหานอกรีดและแต่งกายเป็นชายในปีคศ 1431 โจนในวัยเพียง 19 ปีถูกเผาทั้งเป็นที่เมืองรูอองแม้โจนจะจากไปแต่วิญญาณการต่อสู้ที่เธอจุดประกายขึ้นไม่เคยดับสูญกองทัพฝรั่งเศสที่ได้รับการปฏิรูปใหม่มีปืนใหญ่ที่ส่งพลังสามารถขับไล่อังกฤษออกจากแผ่นดินได้เกือบทั้งหมดในปีคศ 1453 สิ้นสุดสงคราม100 ปีฝรั่งเศสบอบช้ำอย่างหนักแต่รอดพ้นจากการสูญสิ้นชาติและอำนาจของกษัตริย์ที่สามารถจัดตั้งกองทัพประจำการได้ก็ทำให้ระบบอำนาจของขุนนางตามหัวเมืองเริ่มสั่นคลอนหลังจากรอดพ้นจากสงคราม100 ปีฝรั่งเศสก็เริ่มฟื้นตัวการขยายอำนาจลงใต้เข้าไปในคาบสมุทรอิตาลีในช่วงปลายศตวรรษที่ 15 แม้จะล้มเหลวในแง่ของดินแดนแต่กลับนำชัยชนะทางวัฒนธรรมกลับมาอย่างมหาศาลกษัตริย์และขุนนางฝรั่งเศสได้สัมผัสกับความงามของศิลปะวิทยาการแบบอิตาลีและนำความหลงไหลนั้นกลับมายังมาตุภูมิเกิดเป็นยุคเรเนซองส์ฝรั่งเศสตัวแทนที่ชัดเจนที่สุดของยุคนี้คือพระเจ้าฟรองซัวที่ 1พระองค์ไม่ใช่แค่กษัตริย์นักรบแต่เป็นองค์อุปถัมภ์ศิลปะผู้ยิ่งใหญ่ทรงเชิญศิลปินและนักปราชญ์ชาวอิตาลีมากมายมายังราชสำนักซึ่งรวมถึงอัจฉริยะอย่างเลโอนาร์โด ดาวินชีที่ใช้บั้นปลายชีวิตในฝรั่งเศสและเชื่อกันว่าพระเจ้าฟรองซัวที่ 1เป็นผู้ซื้อภาพวาดโมนาลิซามาประดับราชสำนักในยุคนี้ป้อมปราการหินทึบทะมึนของยุคกลางถูกทิ้งร้างขุนนางและราชวงศ์หันมาสร้างชาโทหรือปราสาทที่เน้นความวิจิตรบรรจงโปร่งสบายล้อมรอบด้วยสวนสวยงามโดยเฉพาะในแถบลุ่มแม่น้ำลัวปราสาทอย่างชองบอซึ่งมีบันไดเวียนคู่ที่เชื่อว่าดาวินชีเป็นผู้ออกแบบกลายเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและรสนิยมของราชสำนักฝรั่งเศสนอกจากนี้พระองค์ยังทรงกำหนดให้ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาทางการแทนที่ภาษาละตินเป็นการวางรากฐานความเป็นชาติรัฐที่เข้มแข็งขึ้นแต่ความงดงามของเรเนซองส์ก็อาจไม่กลบความตึงเครียดที่กำลังก่อตัวขึ้นเมื่อการปฏิรูปศาสนาของมาร์ติน ลูเทอร์และจอห์น คาลวินแผ่ขยายเข้ามาในฝรั่งเศสชาวฝรั่งเศสจำนวนมากโดยเฉพาะในกลุ่มชั้นกลางและขุนนางบางส่วนหันมานับถือศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์ซึ่งในฝรั่งเศสเรียกว่าอูเกอโนตความขัดแย้งระหว่างฝ่ายคาทอลิกซึ่งได้รับการสนับสนุนจากราชสำนักและคนส่วนใหญ่กับฝ่ายอูเกอโนตนำไปสู่สงครามศาสนาที่ลากยาวเกือบ40 ปีเป็นยุคแห่งการลอบสังหารการทรยศและการนองเลือดเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดคือการสังหารหมู่ในวันเซนต์บาโทโลมิวในปีคริสตศักราช 1572 เมื่อผู้นำอูเกโนตที่เดินทางมาร่วมงานอภิเษกสมรสในปารีสถูกฝ่ายคาทอลิกลอบสังหารการหนองเลือดลุกลามไปทั่วประเทศมีผู้เสียชีวิตนับหมื่นคนสันติภาพกลับคืนมาอีกครั้งเมื่อองรีแห่งนาวาผู้นำฝ่ายโปรเตสแตนต์ได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าองรีที่ 4ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์บูบงเพื่อให้ได้รับการยอมรับจากชาวปารีสที่เป็นคาทอลิกพระองค์ยอมเปลี่ยนศาสนาโดยกล่าวอมตะวาจาว่าปารีสคุ้มค่ากับมิตรสาในปีคริสตศักราช 1598 พระองค์ทรงออกพระราชกฤษฎีกาแห่งนองต์ให้เสรีภาพในการนับถือศาสนาแก่ชาวอูเกโนตยุติสงครามศาสนาอันยาวนานพระเจ้าองรีที่ 4ทรงฟื้นฟูเศรษฐกิจที่พังทลายและเป็นที่รักของประชาชนอย่างมากได้ฉายาว่าองรีผู้ประเสริฐแต่น่าเสียดายที่พระองค์ถูกลอบสังหารโดยนักบวชคาทอลิกหัวรุนแรงในปีคริสตศักราช 1610
รากฐานที่พระเจ้าองรีที่ 4 และขุนนางคนสำคัญอย่างคาร์ดินัลริชเชลิเยอร์สร้างไว้ในการรวบอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางได้เบ่งบานถึงขีดสุดในรัชสมัยของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 กษัตริย์ผู้ครองราชยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ยุโรป72 ปีเมื่อทรงเจริญวัยและกุมอำนาจบริหารอย่างเต็มที่พระเจ้าหลุยส์ที่ 14 ประกาศชัดเจนว่ารัฐคือตัวข้าพระองค์ดึงอำนาจทั้งหมดออกจากมือขุนนางมาไว้ที่พระองค์เองเพียงผู้เดียวสมบูรณาญาสิทธิราชทรงเลือกใช้ขุนนางที่มาจากชนชั้นกลางที่มีความสามารถมากกว่าขุนนางสืบตระกูลเพื่อควบคุมเหล่าขุนนางทรงอิทธิพลพระองค์ทรงสร้างพระราชวังแวร์ซายน์อันวิจิตรการตาและบีบบังคับให้ขุนนางระดับสูงต้องย้ายมาอยู่ที่นี่ที่แวร์ซายน์ขุนนางถูกทำให้ยุ่งอยู่กับพิธีการราชสำนักอันหยุมหยิมงานเลี้ยงเต้นรำและการประจบสอพลอเพื่อแย่งชิงความโปรดปรานจากกษัตริย์เช่นการได้เป็นผู้ถือเสื้อเชิ้ตให้กษัตริย์ตอนตื่นนอนถือเป็นเกียรติยศสูงสุดแทนที่จะกลับไปซ่องสุมกำลังที่ดินแดนของตนแวร์ซายน์กลายเป็นศูนย์กลางของยุโรปทั้งในด้านแฟชั่นศิลปะและอำนาจทางการเมืองพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 ทรงขนานนามพระองค์เองว่าสุริยะกษัตริย์โดยมีพระองค์เป็นศูนย์กลางและทุกคนต้องโคจรอยู่รอบพระองค์ฝรั่งเศสในยุคนี้ขยายอาณาเขตขยายอาณานิคมในอเมริกาเหนือหลุยเซียนาและเป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งของทวีปแต่ภายใต้แสงสีทองของแวร์ซายน์การทำสงครามอย่างต่อเนื่องเพื่อขยายดินแดนและการยกเลิกพระราชกฤษฎีกาแห่งนองต์ซึ่งทำให้ชาวอูกาโนตที่มีความรู้และฝีมือช่างต้องลี้ภัยออกนอกประเทศได้ทิ้งภาระหนี้สินมหาศาลไว้เบื้องหลังตลอดศตวรรษที่ 18 ฝรั่งเศสดูเหมือนจะเป็นชาติที่รุ่งเรืองที่สุดในยุโรปเป็นศูนย์กลางของศิลปะวัฒนธรรมและปรัชญาแต่ภายใต้เปลือกนอกอันวิจิตรการตานั้นสังคมฝรั่งเศสกำลังป่วยหนักและใกล้ถึงจุดแตกหักในขณะที่กษัตริย์ยังคงเชื่อในเทวสิทธิ์หรือสิทธิในการปกครองที่ได้รับจากพระเจ้ากลุ่มนักคิดและปรัชญาชาวฝรั่งเศสกลับเริ่มตั้งคำถามถึงรากฐานของอำนาจนั้นนักปรัชญาอย่างโวลแตร์วิพากษ์วิจารณ์ความเชื่อทางศาสนาที่งมงายและเรียกร้องเสรีภาพในการแสดงออกมองเตสเกียร์เสนอแนวคิดการแบ่งแยกอำนาจบริหารนิติบัญญัติตุลาการเพื่อป้องกันการกดขี่และที่ทรงพลังที่สุดคือชองชาร์กรุสโซผู้เขียนหนังสือสัญญาประชาคมหรือ The Social Contract ที่ประกาศว่าอำนาจอธิปไตยที่แท้จริงนั้นเป็นของประชาชนแนวคิดเหล่านี้แพร่สะพัดไปตามร้านกาแฟซาลอนและสมาคมลับต่างๆในปารีสเปลี่ยนกรอบความคิดของชนชั้นกลางที่มีการศึกษาและปลูกฝังความเชื่อว่าสังคมสามารถถูกสร้างขึ้นใหม่ได้ด้วยเหตุผลและความเสมอภาคแม้ความคิดจะก้าวไปไกลแต่แล้วโครงสร้างสังคมฝรั่งเศสยังคงติดลมอยู่ในยุคกลางสังคมถูกแบ่งออกเป็น3ฐานันดรได้แก่นักบวชมีประมาณ 1% ของประชากรแต่ครอบครองที่ดินผืนใหญ่และได้รับการยกเว้นภาษีขุนนางมีประมาณ 2% ของประชากรผูกขาดตำแหน่งสำคัญในกองทัพและรัฐบาลและแทบไม่ต้องเสียภาษีสามัญชนครอบคลุมประชากรถึง 97%ตั้งแต่พ่อค้าชนชั้นกลางผู้มั่งคั่งหรือบูชัวซีไปจนถึงชาวนาที่ยากจนข้นแค้นพวกเขาคือผู้แบกรับภาระภาษีทั้งหมดของประเทศความไม่เป็นธรรมนี้มาถึงจุดวิกฤตในรัชสมัยของพระเจ้าหลุยส์ที่ 16 และพระนางมารีอองโตเนตฝรั่งเศสเผชิญกับภาวะล้มละลายจากหนี้สินที่สะสมมาตั้งแต่ยุคสงคราม7 ปีและการส่งกองทัพรวมถึงเงินทุนมหาศาลไปสนับสนุนการปฏิวัติอเมริกาซ้ำร้ายยังเกิดภัยแล้งรุนแรงพืชผลเก็บเกี่ยวไม่ได้ราคาขนมปังพุ่งสูงจนชาวนาและกรรมกรในเมืองต้องอดอยากเมื่อไม่มีทางออกอื่นพระเจ้าหลุยส์ที่ 16 จึงทรงเรียกประชุมสภาฐานันดรในเดือนพฤษภาคมปีคศ 1789 เป็นครั้งแรกในรอบ 175 ปีเพื่อขออนุมัติเก็บภาษีใหม่แต่ระบบการโหวตที่ไม่เป็นธรรมแต่ละฐานันดรมี1เสียงเท่ากันทำให้ฐานันดรที่ 1 และ 2 จับมือกันโหวตชนะฐานันดรที่ 3 เสมอทำให้ตัวแทนฐานันดรที่ 3 ทนไม่ไหวพวกเขาแยกตัวออกมาและประกาศตั้งสมัชชาแห่งชาติเมื่อถูกทหารหลวงล็อกประตูปิดห้องประชุมพวกเขาจึงเดินขบวนไปยังสนามเทนนิสในร่มของพระราชวังแวร์ซายน์และร่วมกันกล่าวคำปฏิญาณสนามเทนนิสโดยสาบานว่าจะไม่แยกย้ายจนกว่าจะร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้กับฝรั่งเศสได้สำเร็จ
นี่คือการท้าทายอำนาจกษัตริย์อย่างเปิดเผยเป็นครั้งแรกความตึงเครียดในปารีสพุ่งถึงขีดสุดเมื่อมีข่าวลือว่าพระเจ้าหลุยส์ที่ 16กำลังระดมกองทัพมาปราบปรามสมัชชาแห่งชาติประชาชนชาวปารีสที่โกรธแค้นและหิวโหยจึงลุกฮือขึ้นจับอาวุธเป้าหมายของพวกเขาคือป้อมคุกบาสตีหรือบาสติลซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจเผด็จการของกษัตริย์และเป็นคลังเก็บดินปืนมวลชนบุกยึดคุกบาสตีสังหารผู้บัญชาการป้อมและนำหัวเสียบประจานบนยอดหอกนี่คือจุดเริ่มต้นของการใช้ความรุนแรงในปฏิวัติในวันที่ 4 สิงหาคม ปีคศ 1789 สมัชชาแห่งชาติประกาศยกเลิกระบบฟิวดัลและอภิสิทธิ์ของขุนนางและนักบวชทั้งหมดในคืนเดียวในวันที่ 26 สิงหาคม ปีคศ 1789 การประกาศเอกสารประวัติศาสตร์ที่ระบุว่ามนุษย์เกิดมาและคงอยู่ด้วยความมีอิสระและเสมอภาคกันในสิทธิวางรากฐานค่านิยมเสรีภาพเสมอภาคพราดารภาพในเดือนตุลาคม ปีคศ 1789 กลุ่มสตรีชาวปารีสที่โกรธแค้นเรื่องขนมปรังเดินขบวนท่ามกลางสายฝนไปยังแวร์ซายส์บังคับให้กษัตริย์และครอบครัวต้องย้ายกลับมาประทับที่ปารีสการที่กษัตริย์ลุยส์ที่ 16 ถูกบังคับให้กลับมายังกรุงปารีสไม่ต่างอะไรกับการตกเป็นนักทูตของประชาชนระบอบเก่าได้พังทลายลงแล้วโลกใบเก่ากำลังจะตายลงแต่โลกใบใหม่ที่ผู้คนวาดฝันไว้ว่าจะเต็มไปด้วยเสรีภาพและความเสมอภาคแต่กลับต้องแลกมาด้วยการนองเลือดที่น่าสะพรึงกว่ายิ่งกว่าที่ใครจะจินตนาการถึงแม้พระเจ้าหลุยส์ที่ 16 จะยอมรับการเป็นกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญแต่ความหวาดระแวงระหว่างสถาบันกษัตริย์และประชาชนก็ทวีความรุนแรงขึ้นฟางเส้นสุดท้ายขาดลงเมื่อกษัตริย์และครอบครัวพยายามหลบหนีออกนอกประเทศแต่ถูกจับได้ที่เมืองวาแรนประชาชนมองว่านี่คือการทรยศชาติและสมรู้ร่วมคิดกับกองทัพต่างชาติเพื่อมาปราบปรามการปฏิวัติในเดือนสิงหาคมปีคศ 1792 มวลชนบุกยึดพระราชวังตุยเลอรีสถาบันกษัตริย์ถูกล้มล้างอย่างเป็นทางการและฝรั่งเศสประกาศตนเป็นสาธารณรัฐที่ 1 อดีตกษัตริย์ลุยส์ที่ 16 ถูกนำตัวขึ้นศาลในข้อหากบฏต่อชาติและถูกตัดสินประหารชีวิตในเช้าวันที่ 21 มกราคม ปีคศ 1793 ท่ามกลางเสียงกลองที่รัวลั่นเพื่อกลบเสียงตรัสสั่งเสียของพระองค์คมมีดของกิโยตินก็ร่วงหล่นลงมาเครื่องประหารชนิดนี้ถูกออกแบบมาด้วยเจตนาแห่งความเสมอภาคนั่นคือไม่ว่าคุณจะเป็นกษัตริย์หรือชาวนาคุณจะถูกประหารด้วยวิธีที่รวดเร็วและเท่าเทียมกันการประหารชีวิตกษัตริย์ทำให้มหาอำนาจทั่วยุโรปที่ล้วนมีกษัตริย์ปกครองตกใจกลัวและรวมหัวกันประกาศสงครามกับฝรั่งเศสเมื่อต้องเผชิญกับทั้งศัตรูจากภายนอกและการก่อกบฏจากภายในรัฐบาลปฏิวัติจึงตกอยู่ในมือของกลุ่มหัวรุนแรงที่นำโดยมักซิมิเลียน โรเบสปีแอร์จัดตั้งคณะกรรมการความปลอดภัยส่วนรวมและเปิดฉากยุคแห่งความหวาดกลัวใครก็ตามที่ถูกสงสัยว่าเป็นภัยต่อการปฏิวัติจะถูกจับกุมไต่สวนอย่างรวดรัดและส่งไปบั่นคอที่ลานกิโยตินพระนางมารีอองตัวแนตขุนนางนักบวชไปจนถึงชาวบ้านธรรมดาหรือแม้แต่เพื่อนร่วมอุดมการณ์ปฏิวัติที่เห็นต่างก็ตกเป็นเหยื่อคาดว่ามีผู้ถูกประหารชีวิตกว่า 40,000 คนทั่วประเทศในที่สุดความบ้าคลั่งนี้ก็ย้อนกลับมาทำลายตัวมันเองเมื่อสมาชิกสภาเริ่มกลัวว่าตนจะเป็นรายต่อไปพวกเขาจึงชิงลงมือจับกุมและส่งโรเบสปีแอร์ไปขึ้นกิโยตินเสียเองในปีคศ 1794 ปิดฉากยุคแห่งความหวาดกลัวหลังจากนั้นรัฐบาลฝรั่งเศสตกอยู่ภายใต้การบริหารของคณะกรรมาการ 5 คนที่เรียกว่า Directoire ซึ่งอ่อนแอคอร์รัปชันและต้องพึ่งพากองทัพในการรักษาอำนาจนี่คือช่องโหว่ที่เปิดทางให้กับนายทหารปืนใหญ่หนุ่มชาวคอร์ซิกาผู้มีพรสวรรค์หาตัวจับยากนโปเลียนโบนาปาร์ตนโปเลียนสร้างชื่อเสียงจากการรบชนะกองทัพออสเตรียในอิตาลีและการนำทัพไปอียิปต์เขากลายเป็นวีรบุรุษของชาติที่ประชาชนฝากความหวังไว้นโปเลียนยึดอำนาจจากรัฐบาลดิเรกทัวร์สถาปนาตนเป็นกงสุลเอกกุมอำนาจบริหารเบ็ดเสร็จถือเป็นการสิ้นสุดการปฏิวัติฝรั่งเศสได้ประกาศใช้กฎหมายแพ่งที่มีระบบซึ่งรับรองความเสมอภาคทางกฎหมายและคุ้มครองสิทธิในทรัพย์สินเป็นมรดกที่สำคัญที่สุดของเขาณมหาวิหารนอตรดามนโปเลียนรับมงกุฎจากสมเด็จพระสันตะปาปามาสวมให้ตนเองและภรรยาโจเซฟีน
สถาปนาตนเป็นจักรพรรดิแห่งฝรั่งเศสในฐานะจักรพรรดินโปเลียนนำกองทัพกรองดาเม่บทขยี้กองทัพผสมของยุโรปครั้งแล้วครั้งเล่าในสงครามนโปเลียนชัยชนะที่โด่งดังที่สุดคือที่สมรภูมิอัลสเตอริตซ์ฝรั่งเศสแผ่อิทธิพลครอบงำเกือบทั้งทวีปยุโรปแผนที่ยุโรปถูกวาดใหม่โดยมีญาติพี่น้องของนโปเลียนไปนั่งเป็นกษัตริย์ตามประเทศต่างๆแต่ความทะเยอทะยานที่ไม่มีที่สิ้นสุดนำมาซึ่งความหายนะนโปเลียนตัดสินใจนำกองทัพกว่า 600,000 นายบุกรัสเซียในปีคศ 1812 กลยุทธ์ดินแดนไหมเกรียมและฤดูหนาวอันโหดร้ายของรัสเซียทำลายกองทัพนโปเลียนจนเหลือรอดกลับมาไม่ถึง100,000 คนความพ่ายแพ้ครั้งนี้ทำให้ชาติยุโรปอื่นๆลุกฮือขึ้นสู้ในปีคศ 1814 นโปเลียนถูกบีบให้สละราชสมบัติและถูกเนรเทศไปยังเกาะเอลบาแม้เขาจะหลบหนีกลับมาทวงอำนาจได้ชั่วคราวในช่วง100 วันแต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้อย่างราบคาบในสมรภูมิวอเตอร์ลูในปีคศ 1815 เขาถูกเนรเทศอีกครั้งไปยังเกาะเซนต์เฮเลนาอันห่างไกลกลางมหาสมุทรแอตแลนติกและสิ้นพระชนม์ที่นั่นการจากไปของนโปเลียนทิ้งให้ฝรั่งเศสต้องเผชิญกับคำถามที่ยากที่สุดเมื่อระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ล่มสลายการปฏิวัติอาบเลือดและจักรวรรดิล่มสลายฝรั่งเศสจะเดินหน้าต่อไปในทิศทางใดหลังจากการล่มสลายของนโปเลียนในปี 1815 ชาติมหาอำนาจยุโรปได้นำราชวงศ์บูบองกลับมาสวมมงกุฎปกครองฝรั่งเศสอีกครั้งแต่น้ำกระแสเฉี่ยวของการปฏิวัติไม่อาจถูกไหลย้อนกลับได้ง่ายๆชาวฝรั่งเศสที่เคยลิ้มรสเสรีภาพและความเสมอภาคไม่ยอมกลับไปอยู่ภายใต้ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์แบบเดิมอีกต่อไปตลอดช่วงศตวรรษที่ 19 การเมืองฝรั่งเศสคือการต่อสู้ระหว่างผู้นิยมกษัตริย์ผู้นิยมสาธารณรัฐและผู้นิยมนโปเลียนระบอบการปกครองถูกสลับสับเปลี่ยนครั้งแล้วครั้งเล่าการปฏิวัติเดือนกรกฎาคมปี 1830 ประชาชนลุกฮือโค่นล้มกษัตริย์ชาร์ลส์ที่ 10 ผู้พยายามรวบอำนาจและตั้งกษัตริย์ของประชาชนลุยส์ฟิลิปขึ้นแทนภาพวาดเสรีภาพนำทางประชาชนหรือ Liberty Leading the People ของเออร์แชน เดลาครัวได้รับแรงบันดาลใจจากเหตุการณ์นี้การปฏิวัติปี 1848 ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจนำไปสู่การโค่นล้มกษัตริย์อีกครั้งฝรั่งเศสตั้งสาธารณรัฐที่ 2และเลือกตั้งหลานชายของนโปเลียนคือลุยส์นโปเลียนเป็นประธานาธิบดีแต่เพียง 4 ปีต่อมาลุยส์นโปเลียนได้ทำรัฐประหารรัฐบาลของตนเองและสถาปนาตนเป็นจักรพรรดินโปเลียนที่ 3แม้การเมืองจะวุ่นวายแต่ยุคของนโปเลียนที่ 3กลับเป็นยุคที่ฝรั่งเศสก้าวเข้าสู่การปฏิวัติอุตสาหกรรมอย่างเต็มตัวมีการตัดทางรถไฟขนาดใหญ่และที่สำคัญที่สุดคือการปรับผังเมืองปารีสใหม่ตรอกซอกแซนแคบๆถูกทุบทิ้งเปลี่ยนเป็นถนนบูรวาดกว้างขวางสวนสาธารณะและตึกรามบ้านช่องที่เป็นระเบียบซึ่งคือโฉมหน้าของกรุงปารีสที่งดงามอย่างที่เรารู้จักในปัจจุบันความทะเยอทะยานของนโปเลียนที่ 3จบลงด้วยหายนะเมื่อเขาถูกหลอกให้ทำสงครามกับรัสเซียในปี 1870 กองทัพฝรั่งเศสพ่ายแพ้อย่างยับเยินนโปเลียนที่ 3ถูกจับเป็นเฉลยรัสเซียบุกปิดล้อมกรุงปารีสจนชาวเมืองต้องจับหนูและสัตว์ในสวนสัตว์กินประทังชีวิตสำร้ายเยอรมนียังประกาศตั้งจักรวรรดิเยอรมันขึ้นณห้องกระจกในพระราชวังแวร์ซายน์ซึ่งเป็นการหยามเกียรติฝรั่งเศสอย่างรุนแรงที่สุดหลังความพ่ายแพ้ฝรั่งเศสก่อตั้งสาธารณรัฐที่ 3ซึ่งแม้จะมีจุดเริ่มต้นที่เต็มไปด้วยบาดแผลแต่ก็สามารถพยุงประเทศเข้าสู่ยุคเบลเลป็อกหรือยุคสมัยอันสวยงามในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ถึงต้นศตวรรษที่ 20 เป็นยุคทองของศิลปะ Impressionist การขยายอาณานิคมในแอฟริกาและเอเชียรวมถึงอินโดจีนและการเฉลิมฉลองความก้าวหน้าทางวิศวกรรมด้วยการสร้างหอไอเฟลในงานเอ็กซ์โปปี 1889 ความแค้นที่ฝังลึกต่อเยอรมนีปะทุขึ้นอีกครั้งในสงครามโลกครั้งที่ 1ภาคเหนือของฝรั่งเศสกลายเป็นสมรภูมิรบสนามเพราะที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติเฉพาะที่สมรภูมิแวร์ดึงสมรภูมิเดี่ยวมีทหารทั้ง2ฝ่ายเสียชีวิตและบาดเจ็บเกือบ1 ล้านคนแม้ฝรั่งเศสจะเป็นฝ่ายชนะสงครามและได้ดินแดนที่เคยเสียไปคืนมาแต่ประเทศก็บอบช้ำอย่างหนักชายชะกันฝรั่งเศสเสียไปถึง 1.4 ล้านคนทิ้งไว้เพียงหมู่บ้านที่ไร้ผู้ชายสภาพเศรษฐกิจพังพินาศและความบอบช้ำทางจิตใจที่ไม่อาจเยียวยา
บาดแผลจากสงครามครั้งแรกทำให้ฝรั่งเศสสร้างแนวป้องกันมาชิโนดเพื่อป้องกันการรุกรานแต่ในสงครามโลกครั้งที่2เยอรมนีนาซีภายใต้การนำของฮิตเลอร์ได้ใช้กลยุทธ์สงครามสายฟ้าแลบอ้อมแนวป้องกันนี้ผ่านป่าอาร์แดนในเบลเยียมในปีคศ 1940 กองทัพฝรั่งเศสที่เคยยิ่งใหญ่ล่มสลายภายในเวลาเพียง 6 สัปดาห์ปารีสถูกนาซียึดครองรัฐบาลฝรั่งเศสยอมจำนนและตั้งรัฐบาลหุ่นเชิดที่เมืองวิชีหรือวิชีฟรานซ์ซึ่งให้ความร่วมมือกับนาซีแต่ไม่ใช่ชาวฝรั่งเศสทุกคนที่ยอมแพ้นายทหารร่างสูงใหญ่ผู้ลี้ภัยไปลอนดอนนามว่านายพลชาร์ลส์เดอกอลได้ใช้สถานีวิทยุ BBC กระจายเสียงปลุกระดมให้ชาวฝรั่งเศสลุกขึ้นสู้เขาตั้งขบวนการเสรีฝรั่งเศสหรือ Free France ปฏิบัติการใต้ดินก่อวินาศกรรมและรวบรวมกองกำลังจนกระทั่งฝ่ายสัมพันธมิตรยกพลขึ้นบกที่นอร์มังดีในปีคศ 1944 และปลดปล่อยปารีสได้สำเร็จหลังสงครามฝรั่งเศสเข้าสู่ยุคสาธารณรัฐที่ 4 แม้เศรษฐกิจจะเริ่มฟื้นตัวแต่การเมืองกลับไร้เสถียรภาพอย่างหนักรัฐบาลผสมล้มลุกคลุกคลานเฉลี่ยทุกๆครึ่งปีซ้ำร้ายฝรั่งเศสยังต้องเผชิญกับการลุกฮือเรียกร้องเอกราชในประเทศอาณานิคมความพ่ายแพ้อย่างยับเยินต่อกองทัพเวียดหมิงที่เดียนเบียนพูในปีคศ 1954 ทำให้ฝรั่งเศสต้องถอนตัวออกจากอินโดจีนแต่ฝั่งเส้นสุดท้ายที่แท้จริงคือสงครามแอลจีเรียซึ่งมีความรุนแรงและซับซ้อนมากเพราะมีชาวฝรั่งเศสตั้งรกรากอยู่ที่นั่นนับล้านคนในปีคศ 1958 วิกฤตในแอลจีเรียทวีความรุนแรงจนทหารฝรั่งเศสบางกลุ่มขู่จะทำรัฐประหารและทิ้งระเบิดกรุงปารีสหากรัฐบาลยอมจำนนต่อกลุ่มกบฏแอลจีเรียประเทศฝรั่งเศสยืนอยู่บนปากเหวของสงครามกลางเมืองในวินาทีที่วิกฤตที่สุดนั้นนักการเมืองทุกฝ่ายจำต้องหันไปพึ่งพาวีรบุรุษจากสงครามโลกครั้งที่2ชาร์ลส์เดอกอลยอมกลับมาสู่อำนาจแต่มีข้อแม้เพียงข้อเดียวรัฐธรรมนูญฉบับเก่าที่ทำให้รัฐบาลอ่อนแอต้องถูกฉีกทิ้งเขาเป็นผู้นำในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ลดอำนาจของรัฐสภาและเพิ่มอำนาจบริหารที่เด็ดขาดให้กับประธานาธิบดีรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้รับการโหวตรับรองจากประชาชนอย่างท่วมท้นในเดือนกันยายนปีคศ 1958 จากปีคศ 1958 จนถึงวินาทีที่คุณกำลังฟังเรื่องราวนี้รัฐธรรมนูญแห่งสาธารณรัฐที่ 5 ที่นายพลชาร์ลส์เดอกอลวางรากฐานไว้ยังคงเป็นเสาหลักที่ค้ำจุนประเทศฝรั่งเศสให้ก้าวเดินฝ่าพายุแห่งความเปลี่ยนแปลงในโลกยุคใหม่เมื่อเรามองภาพประเทศฝรั่งเศสในปัจจุบันมองดูหอไอเฟลที่ตั้งตระหง่านพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ที่ผู้คนทั่วโลกหลั่งไหลไปเยือนหรือเดินทอดน่องไปตามถนนชองเซลิเซ่มันไม่ได้เป็นเพียงความสวยงามทางสถาปัตยกรรมและแฟชั่นเท่านั้นแต่พื้นดินทุกตารางนิ้วล้วนซึมซับหยาดเหงื่อคราบน้ำตาและสายเลือดของบรรพบุรุษผู้เสียสละอำนาจเบ็ดเสร็จของพระราชวังแวร์ซายน์ได้กลายมาเป็นสมบัติของประชาชนคมมีดกิโยตินที่น่าสะพรึงกลัวถูกแทนที่ด้วยการต่อสู้ทางความคิดในสภาแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเลือนหายไปเลยตลอดกว่า 2,000 ปีคือจิตวิญญาณแห่งการตั้งคำถามและการไม่ยอมจำนนของชาวฝรั่งเศสคติพจน์ที่ว่าเสรีภาพเสมอภาคพาราดอภาพหรือ Liberté Égalité Fraternité ที่ดังกึกก้องมาตั้งแต่ยุคปฏิวัติยังคงเป็นเข็มทิศนำทางและฝังรากลึกอยู่ใน DNA ของชนชาติที่รอดพ้นจากเท่าฐานแห่งสงครามสู่การเป็นหนึ่งในเสาหลักแห่งประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนของโลกประวัติศาสตร์ฝรั่งเศสจึงไม่ใช่แค่อดีตที่หลับไหลอยู่ในหน้ากระดาษแต่มันยังคงมีชีวิตยังคงหายใจและยังคงหล่อหลอมโลกใบนี้อยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน